เมื่อกี้ได้สนทนากับบางท่านทราบว่าเรื่องที่ต้องการทราบเนี่ยมีเรื่องของสังโยชน์10ว่าหมายถึงอะไรเป็นอย่างไรบ้างตั้งฟังกันตามสบายได้นะเพียงเราตั้งใจฟังธรรมก็พอพระศาสดาใช้คำว่าเงี่ยโสดลงสดับมีการตั้งใจที่จะฟังในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติภาวนาคือพวกเราทั้งหลายเนี่ยพระเจ้าตรัสว่าเป็นผู้ยึดติดเรียกว่าสัตตะหรือสัตตาหรือสัตโตหรือสัตตานังแปลว่าผู้ยึดติดเรากำลังมายึดติดขันธ์ห้าธรรมชาติห้าอย่างมีรูปกายมีเวทนารูปกายเราประกอบด้วยมหาพุทธธาตุสี่เวทนามีสามอาการแก่สุขทุกข์หรืออุเบกขาหรืออทุกขมสุขเนี่ยสัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความปรุงแต่งวิญญาณความรู้แจ้งห้าธรรมชาติเนี้ยเรากำลังยึดติดว่ามันเป็นตัวเราของเราพระองค์เรียกว่าสักกายะหรือสักกายันตะความยึดถือว่าตัวเราของเราฉะนั้นพวกเราทั้งหลายไม่ได้ยึดร่างกายอย่างเดียวเรายึดสิ่งที่เรียกว่าจิตหรือมโนหรือวิญญาณด้วยพระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏบางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เพราะความที่เขาไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่การไม่รู้อริยสัจสี่อย่างเดียวเป็นเหตุให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยต้องแล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏแม้ตัวพระองค์เองก็เช่นเดียวกันพระศาสดาของเราก็บอกว่าเราและพวกเธอทั้งหลายต้องท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ก็เพราะความที่ไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่นั่นเองการที่เรามามีความพอใจหรือเรียกว่าเรามีฉันทราคะหรือความพอใจในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตัวเนี้ยพระองค์เรียกสังโยชน์สังโยชน์คือตัวความพอใจหรือก็เรียกว่าเครื่องร้อยลัดให้เราเนี่ยผูกติดอยู่กับห้าธรรมชาตินี้เราผูกติดเพราะเราพอใจพระองค์แสดงให้กับภิกขุทั้งหลายในเรื่องของสังโยชน์ว่าสังโยชน์คืออะไรสิ่งอันเป็นที่ตั้งของสังโยชน์คืออะไรฉันทราคะคือตัวสังโยชน์ความพอใจความกำหนัดด้วยความพอใจนี่แหละคือตัวสังโยชน์สิ่งอันเป็นที่ตั้งของสังโยชน์ก็คือธรรมชาติห้าอย่างคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่เรียกว่าสิ่งอันเป็นที่ตั้งของสังโยชน์ไม่ใช่ตัวสังโยชน์ตัวสังโยชน์คือตัวความพอใจฉันทราคะที่มีในห้าธรรมชาตินี้ห้าธรรมชาตินี้เรียกอีกอย่างได้ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจอันนี้พูดลงรายละเอียดในส่วนของรูปในส่วนของรูปเนี่ยมีห้าอายตนะคือมีตาหูจมูกลิ้นกายมีห้าช่องทางส่วนใจเวลาพูดตาหูจมูกลิ้นกายพระองค์รวบนามธรรมมาเหลือใจก็เลยเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือรูป
เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหมือนกันพระองค์บอกว่าความพอใจนั้นก็ไม่ได้มีในที่ไหนนอกไปจากตาหูจมูกลิ้นกายใจจึงเรียกว่าเป็นสิ่งอันเป็นที่ตั้งของความพอใจหรือสิ่งอันเป็นที่ตั้งของสังโยชน์นี้สังโยชน์พระองค์ตรัสไว้โดยทั่วไปจะตรัสเรื่องของสังโยชน์10สังโยชน์10อย่างเนี่ยถ้าละได้3ข้อแรกเป็นโสดาบันหรือสกทาคามีละได้อีก2ข้อจัดเป็นผู้ที่ละสังโยชน์5ได้ละได้อีก5ข้อที่เหลือจัดเป็นอรหันต์คือละสังโยชน์ได้ทั้งหมดสังโยชน์ข้อแรกสักกายทิฏฐิความเห็นในความเป็นสักกายะความเห็นในความเป็นตัวตนความเห็นในความเป็นตัวตนเนี่ยวิธีแก้คือต้องเห็นการเกิดการดับของมันหรือเห็นความไม่เที่ยงการแปรเปลี่ยนเวลาจะก้าวล่วงพ้นจากปุถุชนภูมิขึ้นมาเป็นอริยบุคคลเนี่ยไปดูที่พระองค์ตรัสเรื่องของอริยบุคคลในขั้นศรัทธานุสารีผู้แล่นไปตามศรัทธาพระองค์ตรัสว่าบุคคลนั้นเนี่ยมีความเชื่อน้อมจิตไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยงคนที่มีความเชื่ออย่างนี้อย่างมั่นคงน้อมจิตไปแล้วอย่างนี้พระองค์ตรัสว่าคนคนนี้เนี่ยก้าวเข้าสู่สัมมตนิยามคือระบบแห่งความถูกต้องเข้าสู่ภูมิแห่งสัพพบุรุษก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยและคนคนนี้ไม่ควรที่จะทำกาละก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผลคนที่มีคุณสมบัติอย่างนี้ก่อนตายยังไงต้องได้ความเป็นโสดาบันในระดับโสตาปัตติผลหรืออีกบุคคลหนึ่งคือธรรมานุสารีผู้แล่นไปตามธรรมพระองค์บอกว่าธรรมชาติคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่งด้วยปัญญาของบุคคลใดบุคคลนั้นชื่อว่าธรรมานุสารีทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่งคือเข้าไปเฝ้าดูให้เห็นถึงความไม่เที่ยงการแปรเปลี่ยนความจางคลายความดับไปใครมาเฝ้าดูตรงนี้เฝ้าเห็นตรงนี้บุคคลนั้นชื่อว่าเป็นธรรมานุสารีผู้แล่นไปตามธรรมคุณสมบัติเช่นเดียวกันจิตเขาเข้าสู่สมตนิยามระบบแห่งความถูกต้องเข้าสู่ภูมิแห่งสัพพบุรุษก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยราคะโทสะโมหะยังมีอยู่แต่เป็นราคะที่ไม่นำไปสู่อบาย
เป็นโทสะที่ไม่หนักพอนำเข้าไปสู่อบายเป็นโมหะที่ไม่หนักพอที่จะทำให้เข้าไปสู่อบายนี้จึงเป็นหนึ่งในคุณธรรมของโสดาบันที่พระองค์ตรัสว่าจะมีอัปปายะคมนียะราคะอัปปายะคมนียะโทสะอัปปายะคมนียะโมหะราคะโทสะโมหะที่จะนำไปสู่อบายนั้นโสดาบันทำไม่ได้แล้วโสดาบันจึงเป็นผู้ที่เที่ยงแท้ต่อนิพพานมีอันจะตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าพระองค์ตรัสว่ามหาภูตธาตุสี่คือดินน้ำไฟลมยังมีความแปรปรวนไปได้แต่ความเป็นโสดาบันนั้นไม่มีความแปรปรวนโสดาบันจึงเป็นผู้ที่เที่ยงแท้ต่อนิพพานมีอันจะตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าเป็นผู้ที่พ้นแล้วจากอบายทุกติวินิบาตนรก ไม่ไปเกิดต่ำกว่ามนุษย์ลงไปแล้วคุณธรรมโสดาบันอีกอย่างคือเป็นผู้มีธรรมมีธรรมะอันไม่เสื่อมโสดาบันเสื่อมไม่ได้อีกคุณสมบัติคือความทุกข์จะดับไปทุกขั้นตอนแห่งการกระทำนั้นโสดาบันในขณะที่เจริญมรรคมีองค์8หรือศีลสมาธิปัญญาหรือสมถะวิปัสสนาความทุกข์เขาจะดับไปทุกขั้นตอนพวกเราทั้งหลายเกิดมาเป็นมนุษย์ในคราวนี้ถือว่าเป็นโชคดีมากเป็นโอกาสที่จะต้องทำตนให้เป็นโสดาบันให้ได้เป็นอย่างน้อยเหตุผลเพราะความเป็นมนุษย์เกิดได้ยากเราเกิดมาเป็นมนุษย์คราวนี้ถ้ายังไม่ถึงโสดาบันหรือยังไม่ได้สร้างเหตุเพื่อความเป็นโสดาบันถ้าตายไปแล้วเราจะได้ความเป็นมนุษย์อีกทีนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่านานเท่ากับการเกิดของอรหันตสัมมาสัมพุทธะอีกสักครั้งหนึ่งนานมาก3 สิ่งที่ยากเสมอกันการได้ความเป็นมนุษย์การเกิดขึ้นของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะการที่ศาสนาจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก3 สิ่งนี้ยากเสมอกันและพระเจ้าองค์หน้าพระศาสดาของเราก็พยากรณ์ไว้แล้วว่าจะมาเกิดอีกทีเมื่อมนุษย์หลังจากอายุลดลงจาก100 ปีนี้ไปเหลือ10 ปีแล้วเกิดการฆ่ากันตายตลอด7 วันก็จะอายุค่อยๆฟื้นฟูศีลธรรมขึ้นมาใหม่ก็จะอายุยืนขึ้นถึง 80,000 ปีอีกครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้านามว่าเมตเตยะจะมาตรัสรู้ถ้าเป็นไปตามที่พระศาสดาพยากรณ์คือเราจะเกิดอีกทีคือพระเจ้าองค์หน้าเกิดถึงจะได้ความเป็นมนุษย์ระหว่างนี้ไปเกิดที่ไหนพระศาสดาตรัสว่าถามภิกขุทั้งหลายพระองค์เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาเอาเล็บเขี่ยดินในมหาปฐพีขึ้นมาแล้วถามสาวกว่าดินที่ปลายเล็บกับดินในมหาปฐพีอันไหนมีมากกว่ากันสาวกบอกว่าดินในมหาปฐพีมีมากกว่า
เทียบกันไม่ได้พระศาสดาตรัสว่ามนุษย์ที่ตายแล้วที่ได้เหลือกลับมาเป็นมนุษย์อีกนั้นมีปริมาณเหลือเท่ากับเศษดินปลายเล็บส่วนปริมาณเท่ากับดินในมหาปัตตภีนั้นไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยพวกเราทำความดีเพียงพอหรือยังที่จะไม่ต้องไปเกิดในคติเหล่านั้นเท่ากับว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดในโลกนี้ตายแล้วได้เหลือกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนั้นเพียงแค่ปริมาณเท่าเศษดินปลายเล็บที่หลุดไปเป็นเกิดเป็นเทวดาก็ปริมาณเท่ากับเศษดินปลายเล็บเหมือนกันดังนั้นโอกาสที่เราทั้งหลายจะไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยนั้นมีเปอร์เซ็นต์สูงมากเราจึงควรมาตรวจคุณงามความดีของเราว่าเพียงพอหรือยังที่จะปิดอบายทุกขติวินิบาตนรกไม่ต้องไปเกิดอีกเพราะพระองค์ตรัสว่าพระองค์ไม่เคยเห็นการจองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้ายยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยดังนั้นสังโยชน์10เนี่ยเราต้องเพียรละให้ได้เมื่อสักครู่นี้บอกเรื่องการละสังโยชน์ในข้อแรกเรื่องสักกายทิฏฐิถ้าเราเห็นความไม่เที่ยงการแปรเปลี่ยนเห็นการเกิดการดับของตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยอันนี้ถ้าเรามีความมั่นคงมีความเชื่อน้อมจิตไปหรือทำเหล่านี้ทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่งด้วยปัญญาของเราแล้วเนี่ยพวกเราจัดเป็นโสดาบันผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสดาบันเรากำลังก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิเรากำลังละสักกายะความถือว่าตัวตนในส่วนของทิฏฐิคือความเห็นเรายังละตัวตนไม่ได้ทั้งห้าแต่เราละในส่วนความเห็นในความเป็นตัวตนจึงเรียกว่าสักกายทิฏฐิความเห็นในความเป็นสักกายะละได้ละนี่ก็เป็นสัทธานุสารีกับธรรมานุสารีข้อต่อไปในส่วนศีลปตปรามาสกับตัววิจิกิจฉาเมื่อเราชัดเจนอย่างนี้ข้อประพฤติทางกายทางวาจาทางใจที่เป็นไปตามแบบสัมมะพราหมณ์เหล่าอื่นทางกายทางวาจานะไม่รวมใจที่เป็นไปตามแบบสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเราก็จะเลิกทำไม่เห็นประโยชน์แล้วความสงสัยลังเลคือวิจิกิจฉาในมรรคและปฏิปทามรรคคือทางเดินปฏิปทาคือเครื่องดำเนินไปของชีวิตเนี่ยไม่มีข้อสงสัยข้อสงสัยอื่นยังมีแต่ข้อสงสัยในส่วนนี้ไม่มีชัดเจนแล้วว่ามรรคมีองค์8คือหนทางศีลสมาธิปัญญาคือหนทางศีลพัตตะหรือศีลพจน์คือข้อประพฤติกายกับวาจาที่เป็นไปตามแบบสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยไม่ทำแล้วดังนั้นข้อประพฤติวัดในแบบสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเช่นประพฤติวัดในการยืนตลอด
ในการเดินลงสู่น้ำในเวลาเช้ากลางวันเย็นในการบูชาดวงจันทร์บูชาดวงอาทิตย์บูชาไฟบูชาน้ำสิ่งเหล่านี้จะหมดค่าหมดราคาจากเราไปในส่วนของสมณะพระองค์ตรัสไว้ในเรื่องของสัมปันนศีลาศีลสมบูรณ์ของภิกขุมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดในเรื่องของศีลพรตก็จะหมดไปข้อประพฤติวัดในแบบสมณพราหมณ์เหล่าอื่นจะหมดไปข้อประพฤติวัดในแบบสมณพราหมณ์เหล่าอื่นมีอะไรบ้างพระองค์บอกว่าสมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะการทำเดรัจฉานวิชาเห็นปันนี้อยู่คืออะไรคือการดูหมอดูฤกษ์ดูยามการสะเดาะเคราะห์การบวงสรวงการแก้บนการสอนมนต์กันผีนะการปลุกเสกการเป็นหมอปลุกเสกการรดน้ำมนต์การพรมน้ำมนต์การดูฤกษ์ดูยามสิ่งเหล่านี้ข้อประพฤติวัดแบบนี้จะหมดไปงั้นคำว่าศีลพรตคือข้อประพฤติทางกายทางวาจาศีลพรตหรือศีลปตะปรามาสความลูบคลำหรือความไม่มั่นใจไม่แน่ใจในข้อประพฤติวัดทางกายทางวาจาคิดว่าข้อประพฤติแบบนี้จะให้ผลเข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นได้ก็จะไม่มีในความเป็นอริยะโสดาบันจะก้าวล่วงพ้นทิฏฐิเหล่านี้ได้ชื่อของโสดาบันอีกชื่อหนึ่งจึงเรียกว่าเป็นผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทิฏฐิผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทิฏฐิสมบูรณ์แล้วด้วยความเห็นที่ถูกต้องหรือเรียกอีกอย่างพระองค์ตรัสว่าเรียกโสดาบันว่ายืนหยุดจดประตูแห่งอมตะโสดาบันจึงเป็นผู้ยืนอยู่จดประตูแห่งอมตะจะเข้าสู่ประตูนครแห่งความไม่ตายแล้วความสงสัยลังเลในวัตตละข้อประพฤติวัดเหล่านี้จะหมดไปในโสดาบันพระองค์ตรัสไว้ในพุทธวจนะที่กล่าวถึงเรื่องอริยบุคคลต้องละอะไรได้บ้างในพระสูตรที่พระองค์ตั้งชื่อพระสูตรนี้ว่ามหาจัตตารีสกังธรรมปริยายังอริยบุคคลจะต้องมีความเพียรพยายามเพื่อละมิจฉาอาชีวะมีสติสัมมาสติเพื่อละมิจฉาอาชีวะมีสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้องมีความเพียรที่ถูกต้องมีสติที่ถูกต้องมรรคแปดทุกข้อเนี่ยอริยบุคคลก็จะไล่ความถูกต้องมาเรื่อยๆไปตามลำดับนี่คือกล่าวในเรื่องของศีลพรตความสงสัยลังเลในเรื่องพวกนี้จะหมดไปนี่คือ3ข้อของสังโยชน์3นี่เราจะได้ความเป็นโสดาบันละทิฏฐิหรือความเห็นว่าสุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาลจะหมดไปทิฏฐิ4อย่างจะหมดไปอย่างที่1คิดว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาลกรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากตนเองบันดาลกรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่นกรรมหรือสุขทุกข์เกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุ4ความเห็นนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งหมดที่โสดาบันจะต้องละได้สังโยชน์2ข้อต่อมากามราคะ
กับพยาบาทหรือปฏิฆะพระศาสดาตรัสอธิบายในเรื่องของการที่เราเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในสุขเวทนาบุคคลใดเนี่ยถ้าเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาเวลามีความสุขเกิดขึ้นเนี่ยไปเพลินกับความสุขพระองค์ตรัสว่าราคานุสัยย่อมนอนตามบุคคลนั้นราคานุสัยอนุสัยคือความเคยชินความเคยชินในความพอใจในสุขเวทนาเนี่ยจะเกิดขึ้นแก่สัตว์นั้นดังนั้นถ้าสุขเวทนาเกิดขึ้นแล้วเรามองไม่เห็นโทษคืออาทินวะมองไม่เห็นซึ่งนิสสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นจากสิ่งเหล่านั้นตามที่เป็นจริงราคานุสัยจะเกิดขึ้นแก่เรานี่เป็นสังโยชน์ตัวที่สี่เมื่อทุกขเวทนาเกิดขึ้นแล้วบุคคลนั้นก็เศร้าโศกร่ำไรรำพันทุบอกร่ำไห้ถึงความเป็นผู้มีสติฟั่นเฟือนไม่ตามเห็นซึ่งอาทินวะคือโทษของทุกขเวทนาไม่ตามเห็นซึ่งนิสสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นจากทุกขเวทนาตามที่เป็นจริงปฏิฆานุสัยย่อมนอนตามอนุสัยคือความเคยชินในความเพลิดเพลินในการผูกจิตติดกับอารมณ์ที่เป็นทุกขเวทนาก็จะนอนตามบุคคลนั้นนี่ราคานุสัยปฏิฆานุสัยหรือกามราคะกับพยาบาทสองสังโยชน์วิธีละก็คือพระองค์ให้เราเนี่ยไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาหรืออย่าปล่อยให้จิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินพระองค์ให้ละนันทินันทิแปลว่าความเพลินให้ละนันทิคือความเพลินหรือให้ละการผูกจิตติดกับอารมณ์นั้นเพราะอำนาจของความเพลินนี่แหละแล้วตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติหรือตั้งไว้ซึ่งอุเบกขาถ้าเราทำอย่างนี้เรื่อยๆตั้งอยู่กับกายคตาสติหรือตั้งอยู่กับอุเบกขาเรื่อยๆจนได้เป็นปกติตาหูจมูกลิ้นกาย5ช่องทางนี้กระทบรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมาเราดับได้เร็วดุจกระพริบตาอุเบกขายังคงเหลืออยู่พระองค์เรียกเราว่าเป็นผู้มีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศราคานุสัยปฏิฆานุสัยจะถูกละไปโทษของอุเบกขาคืออะไรพระองค์ตรัสว่าพระองค์ไม่เห็นโทษของอุเบกขาเลยนอกเสียจากว่ามันดับไปได้ดังนั้นโทษของอุเบกขาก็คือความ
เสื่อมไปความดับไปความหายไปความที่มันไม่คงที่มีความแปรปรวนมีความเสื่อมไปมีความสิ้นไปมีความดับไปเป็นธรรมดานี้เป็นอาทินวะของอุเบกขาเป็นโทษของมันรสอร่อยของมันคืออะไรพระองค์ตรัสว่าอัสสาทะหรือรสอร่อยของอุเบกขาคือการมีการไม่เบียดเบียนกันเป็นอย่างยิ่งดังนั้นถ้าพวกเราเป็นผู้อยู่อุเบกขาเราจะไม่มีการกระทำทางกายทางวาจาที่จะไปเบียดเบียนบุคคลใดบุคคลหนึ่งไม่เบียดเบียนทั้งตนเองไม่เบียดเบียนทั้งผู้อื่นนี่เป็นประโยชน์ของอุเบกขาแต่ขณะเดียวกันก็ยึดติดไม่ได้ดังนั้นเวลาจิตตั้งอยู่กับอุเบกขาแล้วให้เราเนี่ยเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดีเพื่อให้เห็นความไม่เที่ยงความจางคลายความดับไปถ้าเราเห็นมากพอจนปล่อยวางอุเบกขาได้พระองค์ก็เรียกว่าเราละอวิชชานุสัยได้นี่เรื่องของการดูเวทนาจนกระทั่งละกามราคะกับพยาบาทได้หรือราคานุสัยกับปฏิฆานุสัยจากนั้นสังโยชน์ต่อไปคือตัวรูปราคะอรูปราคะเป็นสังโยชน์เบื้องสูงสังโยชน์เบื้องต่ำหมดไปละมี5อย่างโอรัมภาคิยสังโยชน์เบื้องต่ำ5ประการสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตปรามาสกามราคะพยาบาท5ตัวนี้เป็นสังโยชน์เบื้องต่ำวิธีในการละเมื่อกี้บอกละต่อไปละสังโยชน์เบื้องสูงรูปราคะคืออะไรคนที่ได้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานพระองค์เรียกตรงนี้ว่ารูปสัญญาหรือที่เราอาจจะเคยได้ยินว่าเรียกว่ารูปฌานแต่นั่นไม่ใช่บทพยัญชนะของตถาคตใช้คำว่ารูปสัญญาคนที่ได้ฌาน1 2 3 4นั้นก็จะมีความเพลินพอใจในรสอร่อยของสมาธิระดับนี้4ระดับนี้พระองค์เรียกว่าเป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขเป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขเมื่อได้สุขอันเกิดจากสมาธิ4ขั้นนี้แล้วเราต้องไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาเราต้องตามเห็นซึ่งโทษว่าสมาธิเหล่านี้ก็มีความเกิดขึ้นและมีความดับไปเป็นธรรมดาเหมือนพระสารีบุตรพระศาสดาอธิบายลำดับขั้นการเข้าใจธรรมะของพระสารีบุตรจนกระทั่งหลุดพ้นพระสารีบุตรเข้าสมาธิได้ทุกระดับมาถึงระดับฌาน1 2 3 4พระองค์ตรัสให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่า
สารีบุตรก็เห็นเพียงว่าสิ่งใดไม่เคยมีก็มีมาสิ่งใดมีมาแล้วก็ดับไปไม่มีอะไรเที่ยงแท้ถาวรถ้าเราเห็นโทษอยู่อย่างนี้จนกระทั่งเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายคลายความพอใจในสิ่งเหล่านี้อันเนี้ยรูปราคะละได้ส่วนอรูปราคะคือการที่คนคนนั้นเนี่ยเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเสื่อมมัวเมาในรสอร่อยของสมาธิในระดับอรูปตั้งแต่อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากิญจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะสี่สมาธินี้เรียกอรูปสัญญาเขาต้องตามเห็นโทษของมันด้วยพระสารีบุตรก็เห็นอย่างเดียวกันพระสารีบุตรก็เข้าสมาธิอีกสี่ระดับนี้ได้แล้วก็เห็นว่าสิ่งใดไม่เคยมีก็มีมาสิ่งใดมีมาแล้วก็ดับไปไม่มีสาระอะไรไม่ใช่ตัวตนจริงเราเห็นสิ่งเหล่านี้มากพอจนกระทั่งเกิดความเบื่อหน่ายคลายความพอใจคลายความเพลินในสิ่งเหล่านี้อรูปราคะก็เป็นอันละได้เห็นนิสสรณะเห็นอัสสาทะรสอร่อยเห็นอาทินวะโทษของมันเห็นนิสสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นจากสิ่งเหล่านี้ตามที่เป็นจริงจากนั้นก็ขึ้นมามานะความถือว่าตัวตนเมื่อกี้โยมละไปได้แล้ว7 ข้อนี่เหลืออีก3 ข้อข้อที่8ต่อมาเป็นมานะพุทธเจ้าตรัสเรื่องของมานะ3เอาไว้เราต่ำกว่าเขาเราเสมอเขาเราสูงกว่าเขาความถือตัวความถือว่าตัวตนความถือว่าตัวตนเนี่ยมันมีในสิ่งที่เรียกว่าจิตพระองค์ตรัสว่าปุถุชนผู้มิได้สดับในคำของตถาคตเนี่ยไม่อาจจะรู้เลยว่าจิตนี้เนี่ยเกิดดับจิตเนี่ยเป็นของเกิดดับขันธ์ห้าเนี่ยจิตมโนวิญญาณในพระสูตรที่ตรัสภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนพระองค์ตรัสว่าธรรมชาติเนี่ยถูกเรียกว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนคนที่ไม่เคยฟังคำตถาคตจะไม่รู้ว่าจิตเกิดดับเมื่อไม่รู้ว่าจิตเกิดดับก็จะคิดว่าจิตนี้เป็นเรามันจึงเกิดมีความเป็นเราขึ้นมาความรู้สึกยึดถือว่าเป็นเราดังนั้นใน5ธรรมชาติเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณธรรมชาติเดียวที่สัตว์คือผู้ยึดติดไม่เคยปล่อยการยึดถือคือสิ่งที่เรียกว่าจิตเมื่อจิตดวงหนึ่งดับปั๊บ
สัตว์จะเข้ายึดจิตดวงใหม่ทันทีจิตดวงหนึ่งดับปั๊บยึดจิตดวงใหม่ต่อทันทีจากนั้นจิตถึงไปตั้งอาศัยในสี่ธาตุคือรูปเวทนาสัญญาสังขารต่อไปเวลาเข้าไปยึดแล้วพระองค์จึงเรียกว่าเป็นวิญญาณของสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกวิญญาณนั้นประกอบพร้อมแล้วด้วยผู้ยึดติดไปตั้งอาศัยในธาตุใดมันก็เข้าไปยึดติดในธาตุนั้นอีกความถือตัวจึงเกิดขึ้นหรือที่พระเจ้าตรัสเรื่องของมานะหกความถือตัวความยกตัวความลดตัวความถือตัวจัดสัมภะหัวดื้ออตินิปปาตะสำคัญตนว่าเลวนี่ก็เป็นมานะอีกอย่างหนึ่งถือตัวก็ไม่ได้ลดตัวก็ไม่ได้ยกตัวก็ไม่ควรถือตัวจัดหัวดื้อก็ไม่ควรสำคัญตนว่าเลวไม่ดีก็ไม่ควรองค์จึงสอนพระสารีบุตรอย่าดูหมิ่นตนเองการดูหมิ่นตนเองเนี่ยเป็นอตินิปปาตะเราไปคิดว่าโอ้ชาตินี้คงไม่ได้อริยบุคคลหรอกอย่าคิดอย่างนั้นต้องได้ต้องทำให้ได้อย่าดูหมิ่นตนเองอย่าดูถูกตนเองความคิดเห็นที่ดูถูกตนเองเกิดขึ้นมาต้องรีบทิ้งไปละความคิดนั้นไปเสียละความเห็นนั้นไปละนันทิเราต้องทำได้นี่เป็นมานะความถือตัววิธีในการแก้กลับมาอยู่กับลมหายใจเหมือนเดิมเพราะความถือตัวในขันธ์ทั้งห้าเนี่ยลึกที่สุดก็คือเรื่องของวิญญาณดังนั้นในทุกขณะที่วิญญาณไปเกาะอารมณ์ใดก็ตามให้สักแต่ว่ารู้เท่านั้นเหมือนกับที่พระองค์สอนพาหิยะหรือสอนมาลุงกายบุตรรูปที่เธอเห็นแล้วก็ให้สักว่าเห็นเสียงที่ฟังแล้วก็สักแต่ว่าได้ยินกลิ่นที่ได้รับรู้แล้วก็สักแต่ว่าได้กลิ่นลิ้มรสแล้วก็ให้สักแต่ว่าสัมผัสทางกายมาก็ให้สักแต่ว่ารู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจก็ให้สักแต่ว่ารู้ทำเท่านี้ตัวตนเธอจะไม่มีเมื่อตัวตนเธอไม่มีเธอก็ไม่ต้องไปเกิดในโลกนี้โลกหน้าโลกไหนๆทั้งสิ้นเอเสวันโตทุกขสะนั่นแหละคือที่สุดของความทุกข์นั่นคือเรากำลังมองวิญญาณทุกขณะที่ไปรับรู้ว่าวิญญาณนั้นมีการเกิดขึ้นและมีการดับไปมีการเกิดการดับอยู่ตลอดเวลาถ้าเราทำได้อย่างนี้ถึงแม้ว่าเราทำสมาธิในระดับรูปสัญญาหรืออรูปสัญญาไม่ได้เราก็สามารถละตรงนั้นไปได้โดยปริยายเพราะมรรควิธีตรงนี้สูงกว่าเราจับที่ตัววิญญาณเลยถ้าเราไปดูพระสูตรที่พระองค์จัดลำดับชั้นของการปล่อยวางการรู้แจ้งเอาไว้เราจะเห็นว่าพระองค์จัดลำดับของมรรควิธีที่ว่าสักแต่ว่ารู้เนี่ยสูงกว่าการได้สมาธิในระดับอรูปด้วยเพราะคนบางคนไม่ได้สมาธิ
ทั้งรูปสัญญากับอรูปสัญญาแต่ก็หลุดพ้นได้พระองค์เรียกอริยบุคคลกลุ่มนี้ว่าเป็นพวกทุกขาปฏิปทาซึ่งมีทั้งขิปปาภิญญาและทันทาภิญญาบรรลุเร็วและบรรลุช้านี่มานะแก้อย่างนี้ตรงนี้เรียกอีกได้อีกอย่างว่าเป็นอัตวาทุปาทานอุปทานในความเป็นตัวตนจะค่อยๆหมดไปจากนั้นในเรื่องของอุทธัจจะความฟุ้งซ่านตรงนี้ไม่ใช่ความฟุ้งซ่านแบบนิวรณ์ห้าแล้วไม่ได้ฟุ้งไปในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสไม่ได้ฟุ้งไปในตาหูจมูกลิ้นกายเพราะละได้แล้วนิวรณ์ห้าดับไปแล้วอันนี้เป็นความฟุ้งในเรื่องของเช่นการปรารภความเพียรมากเกินไปที่ตรัสกับพระโสนะบอกโสนะเธอจงปรารภความเพียรแต่พอดีถ้าปรารภความเพียรไม่พอดีมีแต่ความอยากก็เป็นตัณหาอีกพระอนุรุทธะก็เป็นปัญหาในเรื่องปรารภความเพียรเกินพระโสนะเนี่ยเดินจงกรมจนเลือดเท้าแตกเลือดไหลเต็มทางจงกรมพระศาสดาไปเตือนบอกโสนะเธอจงปรารภความเพียรแต่พอดีจงเข้าใจความที่อินทรีย์ทั้งหลายต้องเป็นธรรมชาติที่เสมอกันให้กำหนดหมายในความพอดีนั้นไว้เถิดภิกขุโสนะก็ประพฤติปฏิบัติตามจนกระทั่งได้สำเร็จความเป็นอรหันต์แล้วก็มาพยากรณ์อรหัตผลต่อหน้าพระศาสดาด้วยการกล่าวธรรมะไปเรื่อยๆกล่าวธรรมะจบพระศาสดาก็กล่าวสรรเสริญโสนะบอกให้ภิกขุทั้งหลายเนี่ยทรงจำไว้นะว่านี้เป็นการพยากรณ์อรหัตผลโดยไม่น้อมเข้ามาในตนไม่ได้บอกเลยว่าตนเองได้อย่างนี้แต่กล่าวธรรมะไปเรื่อยๆนี่ในส่วนของอุทธัจจะจิตที่เคลื่อนไปเนี่ยเป็นจิตที่มีตัณหาพระองค์เรียกนาติคือการน้อมไปถ้าการน้อมไปไม่มีเนี่ยพระองค์บอกการมาการไปก็จะไม่มีที่พระองค์ตรัสว่าผู้เข้าไปหาย่อมไม่หลุดพ้นผู้ไม่เข้าไปหาย่อมหลุดพ้นใครเข้าไปหาใครวิญญาณเข้าไปหาอารมณ์ทั้งสี่คือรูปเวทนาสัญญาสังขารที่พระองค์ตรัสว่าเป็นวิญญาณถีติที่ตั้งของวิญญาณถ้าวิญญาณเข้าไปหาอารมณ์สี่อย่างนี้ไม่หลุดพ้นถ้าไม่เข้าไปหาจะหลุดพ้นพระองค์บอกวิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิคือความเพลินเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูรย์ได้วิญญาณเข้าถือเอาเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูรย์ได้วิญญาณเข้าถือเอาสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์มีสัญญาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูรย์ได้วิญญาณเข้าถือเอาสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์
มีสังขารเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูรย์ได้พระองค์จึงกล่าวว่าผู้ใดจะกล่าวการมาการไปการจุติการอุบัติของวิญญาณเนี่ยโดยปราศจากขันธ์ทั้งสี่นี้เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้วิญญาณเป็นธาตุรู้สี่ธาตุนี้เป็นธาตุที่ถูกรู้โดยวิญญาณกิริยาที่รู้แจ้งจะมีขึ้นได้ก็ต้องมีนามรูปไม่ขันธ์ใดก็ขันธ์หนึ่งดังนั้นการทำงานของขันธ์ห้าจะมีสองขันธ์เสมอผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ดังนั้นถ้าวิญญาณยังเข้าไปหาอารมณ์จะไม่หลุดพ้นถ้าวิญญาณไม่เข้าไปหาอารมณ์จะหลุดพ้นพระองค์จึงตรัสว่าผู้เข้าไปหาย่อมไม่หลุดพ้นผู้ไม่เข้าไปหาย่อมหลุดพ้นทีนี้จิตเราเข้าไปหาอารมณ์อยู่ตลอดเวลาทำยังไงสำรวมอินทรีย์ที่พระองค์เปรียบเหมือนเต่าหดหัวแขนขาไว้ในกระดองเต่าหดอวัยวะไว้ในกระดองฉันใดภิกขุพึงตั้งมโนวิตกไว้ในกระดองคืออารมณ์การภาวนาฉันนั้นมารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้เป็นผู้ขวนขวายน้อยนิ่งอยู่เราก็สำรวมอินทรีย์สำรวมใจให้อยู่กับอะไรให้กลับมาอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักคือกายนี้เรียกกายคตาสติพระองค์จึงตรัสว่ากายคตาสติเนี่ยเป็นสิ่งที่เธอต้องอบรมให้มากกระทำให้มากกระทำให้เป็นญาณดุจเครื่องนำไปกระทำให้เป็นของที่อาศัยได้เพียรตั้งไว้เนืองๆเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปรารภสม่ำเสมอด้วยดีอาศัยกายเรานี่แหละให้เป็นยานพาหนะดุจเครื่องนำไปอาศัยให้มันเนี่ยเป็นของที่อาศัยได้เอาใจเนี่ยมาตั้งไว้ที่กายเนืองๆพยายามทำให้มากอบรมให้มากกระทำให้มากกายคตาสติพระองค์จึงเรียกกายคตาสติว่าเสาเขื่อนเสาหลักคือการสังวรสำรวมอินทรีย์พระองค์ตรัสว่าผู้สำรวมอินทรีย์คือผู้ไม่ประมาทผู้ไม่สำรวมอินทรีย์คือผู้ประมาทถ้าเราปล่อยให้จิตวิ่งเข้าไปหาอารมณ์ทำตัวเป็นผู้เข้าไปหาจะไม่หลุดพ้นและชื่อว่าประมาทถ้าเราปล่อยจิตให้เพลินไปกับอารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์นั้นจิตจะเข้าไปเกลือกกลั้วพระองค์บอกว่าถ้าภิกขุไม่สำรวมอินทรีย์คือตาอยู่จิตย่อมเกลือกกลั้วในรูปอันจะเป็นวิสัยที่จะพึงรู้แจ้งได้ด้วยจักขุเมื่อจิตเกลือกกลั้วแล้วปราโมทย์ย่อมไม่มีเมื่อปราโมทย์ไม่มีปิติไม่มีปัสสัทธิไม่มีสมาธิไม่เกิดภิกขุนั้นเนี่ยย่อมอยู่เป็นทุกข์ภิกขุที่เป็นอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาทตามันจะฉุดเราไปหารูปที่น่าพอใจหูจะฉุดเราไปหาเสียงที่น่าฟังจมูกจะฉุดเราไปหากลิ่นที่น่าสูดดมลิ้นจะฉุดเราไปหารสที่อร่อยกายจะฉุดเราไปหาสัมผัสที่น่าพอใจมโนก็จะฉุดเราไปหาธรรมารมณ์ที่น่าถูกใจน่าพอใจเหมือนกันจิตก็เลยไม่สำรวมเข้าไปเกลือกกลั้วกับอารมณ์
ปราโมทย์ปิติปัสสัทธิสมาธิไม่เกิดผู้ที่ไม่อดทนต่อรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสพระองค์ตรัสว่าไม่ควรได้มาซึ่งสัมมาสมาธิต้องอดทนนั่งสมาธิต้องมีความอดทนต่อรูปบ้างต่อเสียงบ้างต่อกลิ่นต่อรสต่อสัมผัสทนก็ทนพอดีนะทนเกินไปก็เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทรมานตนให้ลำบากพระองค์สอนให้นักปฏิบัติเดินสลับนั่งกระทั่งวันจนกระทั่งสิ้นยามแรกแห่งราตรีวันทั้งวันเนี่ยไม่ใช่นั่งทั้งวันไม่ใช่เดินทั้งวันไม่ใช่ยืนทั้งวันภิกขุหลังฉันแล้วให้เธอเดินจงกรมสลับนั่งสมาธิไปจนกระทั่งสิ้นยามแรกแห่งราตรีนั่งเมื่อยก็ไปเดินเดินเมื่อยก็มานั่งไม่ต้องไปจำกัดว่าต้องทุก1 ชั่วโมงต้องทุก2 ชั่วโมงแล้วแต่นั่งเมื่อยก็ไปเดินเดินเมื่อยก็มานั่งแต่ความเพียรทางจิตต้องต่อเนื่องตลอดจะเดินก็ตามจะนั่งก็ตามต้องละนันทิอยู่ตลอดเวลาต้องสำรวมอินทรีย์คือใจอยู่กับกายตลอดเดินก็เดินเอาใจอยู่ที่กายพระองค์เรียกว่าเดินรู้ว่าเดินนั่งรู้ว่านั่งยืนรู้ว่ายืนนอนรู้ว่านอนยืนเดินนั่งนอนรู้ตัวจิตอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักคือกายกายคตาสติทำอย่างนี้พอดีพอดีไม่มากไปไม่น้อยไปจิตหลุดพ้นได้ความฟุ้งซ่านอุทธัจจะละได้มานะละได้เมื่อละสิ่งเหล่านี้ได้มองเห็นความไม่ใช่ตัวตนของวิญญาณอวิชชาก็หมดไปสังโยชน์10ก็เป็นอันละได้หมดอนิจจังคือความไม่เที่ยงการแปรเปลี่ยนทุกขังคือการแตกสลายอนัตตาคือสิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตนจริงพระองค์เรียงลำดับอย่างนี้ว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดก็ตามที่แปรเปลี่ยนได้สิ่งนั้นจะแตกสลายสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาเมื่อมันแตกสลายแล้วตัวตนของมันก็หมดไปหายไปดังนั้นตัวตนมันมีชั่วคราวตัวตนที่มีขึ้นมาแปรเปลี่ยนแล้วดับไปมีชั่วคราวอย่างเนี้ยเรียกอนัตตาพระองค์จึงตรัสว่ารูปเป็นอนัตตาเวทนาเป็นอนัตตาสัญญาเป็นอนัตตาสังขารเป็นอนัตตาวิญญาณเป็นอนัตตาขันธ์ทั้ง5เป็นอนัตตาขันธ์ทั้ง5ไม่เที่ยงขันธ์ทั้ง5เป็นทุกข์ขันธ์ทั้ง5เป็นอนัตตาขันธ์5มีการเกิดปรากฏไหมรูปกายเกิดปรากฏไหมเกิดแล้วเสื่อมไหมเสื่อมแล้วดับไหมดับแล้วเป็นอนัตตาไหมเป็น
เรียงลำดับอย่างนี้เพราะแต่ละอันคือธรรมอันเป็นเหตุอาศัยกันเกิดขึ้นการแตกสลายอาศัยเหตุเพราะเสื่อมเสื่อมอาศัยเหตุเพราะเกิดถ้าไม่เกิดจะไม่มีเสื่อมถ้าไม่เสื่อมจะไม่มีดับพระองค์เรียกธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุหรือเรียกว่าอิทัปปัจจยตาว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปถ้าการเกิดไม่มีเสื่อมมีได้ไหมไม่ได้ถ้าแก้วนี้ไม่เกิดขึ้นมาแก้วบินแก้วแตกแก้วร้าวแก้วเสื่อมจะมีให้เราเห็นไหมไม่มีดังนั้นเสื่อมมาจากเกิดใช่ไหมและเมื่อมีการเสื่อมแล้วมันเสื่อมอยู่เรื่อยๆไม่หยุดเสื่อมสิ่งที่ตามมาคืออะไรความดับหรือทุกขังคือแตกสลายพระองค์จึงตรัสว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์คำว่าทุกข์เนี่ยใช้ในหลายนัยยะหลายความหมายมีความหมายที่ซ้อนกันหลายความหมายทุกข์หมายถึงความรู้สึกทุกข์ก็มีทุกข์หมายถึงการแตกสลายของสิ่งสรรพสิ่งนั้นก็มีพระองค์บอกว่าความรู้สึกทุกข์ก็เป็นทุกข์คือความรู้สึกทุกข์ก็แตกสลายความรู้สึกสุขก็เป็นทุกข์ไม่ใช่ความรู้สึกสุขเป็นความรู้สึกทุกข์แต่ความรู้สึกสุขนั้นก็แตกสลายอทุกขมสุขก็เป็นทุกข์หรืออุเบกขาก็เป็นทุกข์คืออุเบกขาก็แตกสลายพระองค์จึงตรัสกับสารีบุตรว่าสารีบุตรเวทนาใดๆเวทนานั้นถึงการประชุมลงในความทุกข์ประชุมลงในการแตกสลายนี่คือความหมายของคำว่าทุกข์ฝากบอกไว้เกรงจะสับสนคนที่ไม่แยบคายหรือไม่ได้สดับในคำตถาคตจะไม่เข้าใจคำว่าทุกข์อย่างถูกต้องจำแนกไม่ออกดังนั้นทุกข์เป็นอย่างนี้หรือทุกขสัจทุกข์ในอริยสัจสี่คือขันธ์ห้าคือทั้งห้าขันธ์เลยธรรมชาติใดก็ตามที่แตกสลายได้ธรรมชาตินั้นคือกองทุกข์เป็นทุกขสัจมีการเกิดมีการดับเป็นอย่างนี้ดังนั้นคำว่าทุกข์ใช้หลายความหมายหลายนัยยะมาดูต่อสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ไม่เที่ยงคือธรรมมันเป็นเหตุทุกขังคือธรรมที่เกิดมาแต่เหตุสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาทุกขังจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุและอนัตตาคือธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือทุกขังถ้าไม่มีการแตกสลายศัพท์ว่าอนัตตาก็มีไม่ได้ก็จะเป็นอัตตาคือเป็นความคงที่สิ่งใดเป็นอนัตตาเห็นแล้วได้ประโยชน์อะไรมีต่ออีกพระองค์ตรัสว่า
สิ่งใดเป็นอนัตตาควรแล้วหรือที่จะเห็นสิ่งนั้นว่าเอตังมะมะนั่นของเราเอโสหมัสสมินั่นเป็นเราเอโสเมอัตตา นั่นเป็นตัวตนของเราแต่ควรจะเห็นว่าอย่างไรควรเห็นว่าเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสหมัสสมินั่นไม่ใช่เป็นเราณเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา3ความเห็นนี้พระองค์เรียกว่าเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะสักกายะหรือสักกายันตะจะหมดไปถ้าเราเห็นปฏิปทาตรงนี้3แง่มุมการเห็น3แง่มุมปัญญาตรงนี้เกิดมีได้เพราะเข้าใจอนัตตาอนัตตาเข้าใจได้เพราะเห็นการแตกสลายการแตกสลายเห็นได้เพราะการแปรเปลี่ยนคือไม่เที่ยงไม่เที่ยงการแปรเปลี่ยนมีได้เพราะเกิดปรากฏนี้จึงเป็นธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นพระองค์จึงตรัสว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นนั่นไม่ใช่ของเราเนตังมะมะนั่นไม่ใช่เป็นเราเนโสมัสสมินั่นไม่ใช่ตัวตนของเราณเมโสอัตตามีปัญญาเห็นถึงจุดนี้ก็ถอนอุปทานในขันธ์ทั้ง5ได้หลุดพ้นเป็นอรหันต์อันนี้เรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งชาวพุทธไม่รู้จักหรือไม่เข้าใจหรือไม่แยบคายในคำพวกนี้ค่อนข้างมากทีนี้มาดูเรื่องของธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุซึ่งเรียกว่าอิทัปปัจจยตาเนี่ยนำไปใช้กับธรรมชาติอะไรนำไปใช้กับธรรมชาติคือขันธ์5หรือตาหูจมูกลิ้นกายใจพวกเรามีอายตนะกันทุกคนพวกเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์จึงถูกเรียกว่าผัสสะหรือสัมผัสสลายตนะอายตนะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยถ้าไม่มีผัสสะจะมีได้ไหมไม่ได้ผัสสะจะต้องมี3องค์ประกอบเสมอเช่นผัสสะทางตาต้องมีตามีรูปมีความรู้แจ้งทางตาจักขุวิญญาณผัสสะทางหูจะต้องมีหูมีเสียงมีวิญญาณทางหูวิญญาณจะเข้าไปรู้แจ้งในช่องทางทั้ง6พระศาสดาจึงตรัสว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีคือเมื่อสลายตนะมีผัสสะย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสลายตนะผัสสะจึงเกิดขึ้นตรวจได้ด้วยตนเองทุกคนถ้าสลายตนะไม่มีผัสสะมีได้ไหมไม่ได้ลูกตาโยมไม่มีการเห็นมีได้ไหมไม่ได้หูหนวกการได้ยินมีได้ไหมไม่ได้ดังนั้นถ้าสลายตนะไม่มีผัสสะจะไม่มีเพราะการดับไปแห่งสลายตนะผัสสะจะดับไปอิทัปปัจจยตาเป็นอย่างนี้เรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุ
และธรรมที่เกิดมาแต่เหตุพระองค์ไม่เรียกเหตุกับผลเรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุและธรรมตัวผลเนี่ยเรียกธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือล็อกเลยว่าเกิดมาแต่นี้เกิดมาแต่อื่นไม่ได้ซึ่งตัวเนี้ยต่อไปพระองค์จะเอาไปอธิบายเรื่องของกรรมซึ่งจะทำให้รู้ว่ากรรมเกิดมาแต่เหตุคือผัสสะดังนั้นใครบอกว่ากรรมเกิดจากเทพบันดาลเทวดาบันดาลอีสวนบันดาลพรหมบันดาลสิ่งของศักดิ์สิทธิ์บันดาลภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์สวนป่าศักดิ์สิทธิ์พระศาสดาจึงตรัสว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งหมด เพราะกรรมทั้งหลายเกิดจากผัสสะนิทานะสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะความดับของกรรมนิโรธแห่งกรรมก็มีเพราะความดับแห่งผัสสะผัสสะดับกรรมดับผัสสะเกิดกรรมเกิดดังนั้นใครจะไปบนบานศาลกล่าวสะเดาะเคราะห์บวงสรวงบูชาแล้วจะให้กรรมดับไปได้นั้นเนี่ยพระเจ้าปฏิเสธไม่จริงเป็นไปไม่ได้เครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระเจ้าปฏิเสธไม่จริงการไปอ้อนวอนขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วได้ผลพระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่จริงสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมไม่ได้เป็นไปตามการอ้อนวอนหรือการโดนบันดาลจากใครในโลกพระองค์ปฏิเสธพราหมณ์ผู้หนึ่งซึ่งบอกว่าการอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำเร็จจริงตถาคตกล่าวแก้สิ่งเหล่านั้นว่าอย่างไรพระองค์ตรัสว่าบอกพราหมณ์ถ้าการอ้อนวอนสำเร็จจริงใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ทุกคนอ้อนวอนเป็นหมดแล้วทำไมจึงมีคนจนคนรวยคนตระกูลสูงตระกูลต่ำนะคนพิการคนไม่พิการนะสิ่งเหล่านี้เกิดจากอะไรศาสดาของเรายืนยันตลอดว่าสัตว์เป็นไปตามกรรม พระองค์บอกคนเราเป็นชาวนาก็เพราะกรรมเป็นพระราชาก็เพราะกรรมเป็นพ่อค้าก็เพราะกรรมเป็นข้าราชการก็เพราะกรรมเป็นพราหมณ์เป็นนักบวชก็เพราะกรรมสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมมีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสัตว์ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นสืบไปอีสวนพรหมเทวดาก็ช่วยให้เราพ้นนรกไม่ได้ช่วยให้เราไปสวรรค์ไม่ได้ช่วยให้เรานิพพานไม่ได้เราต้องทำเองดังนั้นธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุจะเป็นธรรมชาติที่ไล่เลียงต่อกันไปเรื่อยๆเมื่อสลายตนะมีผัสสะย่อมมีเมื่อผัสสะมีอะไรมีนึกออกไหมเวลาตากระทบรูปหูกระทบเสียงแล้วเกิดอะไรขึ้นได้กลิ่นอาหารหอมๆมาพอใจไหมได้กลิ่นอุจจาระมาพอใจไหมไม่พอใจอยากกินไหมอุจจาระไม่อยากกินได้กลิ่นอาหารมาพอใจอยากกินไหม
อยากกินพระศาสดาตรัสว่าเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยคือเพราะมีผัสสะเป็นเหตุจึงมีเวทนาเห็นไหมว่าเรื่องของตัวเราเองแท้ๆเลยไม่ใช่เรื่องของคนอื่นเมื่อกี้สลายตนะมีอายตนะภายในหกภายนอกหกเนี่ยมีผัสสะจึงมีเมื่อผัสสะมีแล้วเวทนาจะมีผัสสะซึ่งเคยเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือสลายตนะก็จะมาเป็นธรรมอันเป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนาเวทนาจึงเป็นธรรมะที่เกิดมาแต่เหตุคือสัมผัสหรือผัสสะและเมื่อมีเวทนาแล้วก็จะเกิดตัณหาคือความอยากได้กลิ่นหอมแล้วพอใจอยากกินตัณหาเกิดขึ้นหูกระทบเสียงฟังเสียงเพลงพอใจอยากฟังต่อตาเห็นรูปสวยอยากดูนานๆลิ้นกระทบรสพอใจอยากกินเยอะๆทั้งที่พระเจ้าสอนให้เป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อยเราก็มักจะเกินอีกเล็กน้อยใส่เต็มเกินไปนะเพราะเราไม่ทราบธรรมะตรงนี้ปล่อยวางไม่ทันละความเพลินไม่ทันดังนั้นชี้ให้เห็นว่าพอเวทนามีตัณหาจะมีมาเวทนาซึ่งเคยเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือผัสสะก็จะไปเป็นธรรมอันเป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งตัณหานะดังนั้นสายปฏิจจสมุปบาทเราเห็นแล้วสลายตนะเกิดผัสสะผัสสะเกิดเวทนาเวทนาเกิดตัณหานี่หยิบกลางๆสายมาธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยพระองค์เรียกปฏิจจสมุปบาทแปลว่าธรรมอันเป็นธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นดังนั้นปฏิจจสมุปบาทจึงประกอบด้วยอิทัปปัจจยตาแต่ละคู่แต่ละคู่แต่ละคู่เรียงร้อยกันไปจนกระทั่งถึงชาติชรามรณะดับพอมีตัณหาก็จะมีอุปทานอุปทานมีภพภพมีชาติชาติมีชรามรณะนี้เป็นลำดับเหตุแห่งการเกิดขึ้นของความตายความตายเกิดมาได้อย่างนี้และถ้าจะดับความตายจะดับอย่างไร ก็เข้าไปดับที่เหตุถูกต้องไหมถ้าเราไม่ต้องการให้มีความอยากก็ต้องวางความพอใจถูกต้องไหมถ้าตาสัมผัสรูปหูกระทบเสียงแล้วเราวางอุเบกขาได้ตลอดจิตจะอยากเข้าไปเสพคบสิ่งเหล่านั้นไหมไม่อยากความอยากจะหมดไปดังนั้นถ้าวางเวทนาดับเวทนาตัณหาจะดับถ้าอยากดับเวทนาต้องดับที่ผัสสะถ้าอยากดับผัสสะต้องดับที่สลายตนะพระองค์เกิดมาเพื่อแก้ปัญหาอะไรแก้ปัญหาความตายพระองค์จึงถามภิกขุอานนท์ว่าอานนท์ถ้าชาติคือการเกิด
ไม่มีโดยประการทั้งปวงแก่และตายจะมีขึ้นมาได้หรือไม่หนอถ้าเกิดไม่มีเลยดับหรือตายมีไม่ได้ผู้เจ้าบอกถูกต้องนะดังนั้นถ้าเราไม่ต้องการตายอย่าเกิดร่างกายเกิดมาแล้วทำยังไงไม่เป็นไรจิตสร้างการเกิดตลอดเวลาจิตสร้างการเกิดรีบละทุกครั้งในที่สุดการเกิดจะไม่มีจิตจะหลุดพ้นจากการตั้งอาศัยในขันธ์ทั้งสี่นี่เป็นวิธีการเข้าถึงความไม่ตายต้องรู้ว่าตายมีเพราะเกิดมีเพราะภพคือสถานที่เกิดภพมีเพราะเข้าไปยึดมีเพราะอยากมีเพราะพอใจคือเวทนาพอใจมีเพราะสัมผัสมีเพราะมีอายตนะมีเพราะมีนามรูปมันต้องมีธาตุดินน้ำไฟลมต้องมีนามรูปก่อนถึงจะมาเป็นอายตนะได้อายตนะจึงมีเพราะนามรูปจึงมีเพราะวิญญาณเข้ามารู้นามรูปจึงเกิดความรู้ว่ารู้อะไรและทั้งหมดเนี่ยมีเพราะอวิชชาคือไม่รู้ว่าไอ้ขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราของเราดังนั้นถ้าเราทำความเห็นตรงอย่างนี้ได้การตายจะไม่มีแก่เจ็บตายจะไม่มีนี้เป็นการเข้าถึงความไม่ตายหรือมรรคผลนิพพานโดยการเข้าไปดับที่เหตุรู้จักธรรมมันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุและดับเหตุมันความตายจะไม่มีแถมธรรมะแบบเบาๆอีกสักนิดก็ได้เรื่องของเหตุสมปรารถนาเหตุในการสมปรารถนาของพวกเราในชีวิตเกิดจากอะไรถ้าเราไปพึ่งพาหมอดูหมอทรงเจ้าหรือไปพึ่งผู้รู้ใดๆที่ไม่ใช่ตถาคตหรือสาวกตถาคตเขาก็จะชี้ไปที่การบนการบวงสรวงการสะเดาะเคราะห์การต่อชะตานะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลไปบางสกุลเป็นบางสกุลตายไปรดน้ำมนต์ไปพรมน้ำมนต์พระศาสดาบอกว่าไม่สามารถเหตุในการสมปรารถนาของสัตว์ทั้งหลายอยู่ที่5ประการศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาต้องศรัทธาในตถาคตรู้ว่าใครรู้จริงใครมีความรู้จริงในเรื่องนี้ศรัทธาสัมปทาของชาวพุทธจะต้องหยั่งลงมั่นในพระพุทธเจ้าเชื่อในการตรัสรู้ของพระองค์พระองค์สอนไม่มีผิดและรู้จริง 2. ศีลสัมปทาต้องมีศีล5พระองค์ชี้ไปที่ศีล5อันที่3ต้องมีสุตตะคือคำสอนของคนที่เราศรัทธาเราศรัทธาใครมีสุตตะของคนนั้นไหมศรัทธาศีลสุตตะจาคะการเสียสละแบ่งปันและอันสุดท้ายที่4คือปัญญารู้จักละนิวรณ์5
เห็นอริยสัจการเกิดการดับนะถ้าเราทำได้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าปรารถนาอะไรสำเร็จทุกเรื่องไปทดลองดูนะศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา